สวัสดีครับผมทศตะลุยตามตะวันครับรีวิวอันแพ็คคลิปนี้ก็คือแพ็กเกจอยู่ในพลาสติกมี3รุ่นครับคือรุ่นสปอร์ตเป็นลำแสงจะแคบแล้วก็ไกลแล้วก็รุ่นฟอร์ดเป็นลำแสงกว้างขึ้นมาหน่อยแต่ก็ใกล้เข้ามาหน่อยแล้วก็รุ่นสุดท้ายครับเป็นลำแสงที่ใกล้แต่กว้างโลแม็กซิมัมโวลเตจ6 โวลต์ถึง 28 โวลต์ DC ครับมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำครับแต่ตัวนี้คือสีดำเป็นแบรนด์จาก USA โมเดล Ford ครับ Black 1,000 ลูเมนนะครับข้อดีของเขาก็คือเลนส์ของไฟนี่กว้างตั้งแต่6 โวลต์ถึง 28 โวลต์แกะแพ็กเกจพลาสติกออกมาครับด้านในไม่มีสวิตช์มาให้มีสายไฟเปื่อยๆ2 ขั้วสีแดงสีดำขั้วบวกขั้วลบไฟ DC นะครับไฟ DC ก็คือสามารถใช้กับรถยนต์ได้ใช้กับมอเตอร์ไซค์ได้แล้วทีนี้ใช้กับโกโบได้แต่ต้องมีแบตเตอรี่เพราะในตัวไม่มีแบตเตอรี่เทียบกับฝ่ามือผมครับเทียบกับโกโปรครับโกโปรฮีโร่4 Black ดูกันชัดๆครับด้านหน้าด้านข้างนะครับข้อดีทนทานบึกบึนซีนสายกันน้ำกันฝุ่นข้อเสียคือไม่มีแบตเตอรี่ในตัวไม่มีสวิตช์ออนออฟในตัวขานี้สามารถจะไปติดที่น็อตดีไซน์ยังไงก็ได้ครับแต่ที่ดีไซน์พิเศษคือจะต้องถอดตัวนี้ออกมาเพื่อว่าเอาตัวจุดยึดของโกโปรมาติดได้ครับงั้นผมถอดให้ดูนะครับนี่โกโปรนี่คือขายึดโกโปรเป็นขายึดไซส์เดียวกันเลยครับเป็นน็อตชนิดพิเศษครับหัวสกรูดาวครับแล้วก็แข็งมากเลยครับหมุนจนนี่ครับด้ามไขควงฟรีเลยครับหมุนไม่ออกครับนี่ครับตัวเมียหมุนไม่ออกทำให้ผมไม่สามารถที่จะเทสใส่ขาจับโกโปรได้ครับโรงงานขันมาแน่นเกินครับแล้วก็ไม่ให้เครื่องมือชนิดพิเศษมาไขด้วยครับอันนี้ต้องไปหาซื้อเองครับเครื่องมือชนิดพิเศษที่เป็นหัวดาวหายากมากเลยครับแต่ถ้าข้อเสียข้อหนึ่งครับที่ฐานเขามีช่องไว้วางบนขาตั้งได้แต่ไม่มีตัวเมียถ้าเขาให้ตัวเมียมาด้วยครับสุดยอดครับเจ๋งครับนี่เห็นไหมครับนี่ขาตั้งจิ๋วของแมนโฟโต้ครับนี่ครับช่องเสียบเห็นไหมครับถ้ามีตัวเมียติดมาให้ด้วยเจ๋งเลยครับแต่ว่าไม่มีผมได้รับของช้าไปนิดนึงครับถ้าได้รับเร็วจะได้ฟีดแบ็กกลับไปทางเจ้าของแบรนด์ซึ่งไปเปิดบูธอยู่ที่ซีมาโชที่เฮียหวีเจ้าสำนัก
VVP 4x4 ไปเที่ยวชมงานมาเห็นบอกผมว่าปีนี้เป็นปีที่17หรือ18แล้วครับซื้อมาโชว์ที่ลานซื้อกัสครับแล้วก็มีสินค้าแบรนด์นี้ไปโชว์ด้วยครับถ้าผมได้รับสินค้าเร็วหน่อยนึงจะได้ฟีดแบ็กกลับไปครับว่าให้เขาแก้ไขตรงที่น็อตเป็นหัวดาวหาเครื่องมือยากแล้วก็ขันมาจากโรงงานแข็งมากผมไม่สามารถขันออกเลยครับแล้วก็ข้อดีคือมีรูสำหรับใส่ขาตั้งมาให้แต่ข้อเสียคือไม่มีตัวเมียติดมาให้ครับเห็นไหมครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยหาวิธีดัดแปลงเอาครับแม็กไกเวอร์สักอย่างดัดแปลงได้ครับเมื่อกี้นะครับเทียบขนาดกับโกโปรขาโกโปรเป็นดีไซน์ที่ใส่กับขาโกโปรได้ครับสรุปข้อเสียคือน็อตขันมาแข็งใช้เป็นดาวหาเครื่องมือแกะยากแกะไม่ออกข้อที่2ช่องนี้สำหรับวางบนขาตั้งไม่มีตัวเมียของขาตั้งกล้องใส่มาตรฐานมาให้ข้อที่3ใช้สายเปื่อยๆมาน่าจะมีแบบหัวไว้แจ็คเสียบเหมือนกับขั้วเสียบของพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับข้อเสียข้อหนึ่งไม่มีสวิตช์เขามีสวิตช์ด้วยสุดยอดครับผมเทียบไปดูนะครับกับของแมนโฟโต้ของแบรนด์แมนโฟโต้ใส่ข้อดีของแมนโฟโต้ก็คือสวิตช์สามารถกดปรับแสงได้3ระดับครับนะครับความสว่าง3ระดับกดค้างปุ๊บดับมี USB ชาร์จแบตมีแบตในตัวมีขาเกี่ยวตัวเมียไซส์มาตรฐานของขาตั้งกล้องใส่กับแมนโฟโต้วิวสบายเลยครับนะครับแล้วก็นี่คือฮอตชูสำหรับเสียบบนหัวกล้องถ่ายรูปกล้องวิดีโอได้สบายมากก็ไม่ว่ากันนะครับอันนี้คือสินค้า Ability ของ Offroad ซึ่งเป็นรุ่นจิ๋วสุดเขามีรุ่นขนาดหลายขนาดมากสำหรับติดรถ Offroad ไว้สำหรับเข้าป่าได้เลยสบายมากครับทีนี้เรามาลองดูไฟกันครับถ้าเขาบอกว่า6โวลต์สามารถใช้ได้แต่ตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์ USB ก็คือไฟ5โวลต์ใช้ไม่ได้ครับหมดสิทธิ์ตอนแรกผมวางแผนว่าจะซื้อแผงโซลาร์เซลล์แบบเป็นแผ่นนิ่มๆพับๆไว้ติดหลังเป้ขี่จักรยานแล้วอันนี้ติดขาจับไปจับบนแฮนด์จักรยานมีตัวจับจักรยานของโกโปรอยู่ครับในเมื่อไม่มีข้อต่อเสียบไม่มีสวิตช์ต้องเตรียมเทปพันสายเตรียมแบตเตอรี่9โวลต์มาเทสเพิ่งไปซื้อมาผมโปรเมื่อวานเป็นอันคลายเป็นไนไกเซอร์ราคาก้อนละ115 บาทครับพร้อมกับขั้วเสียบแบต9โวลต์ซื้อจากร้านอมรครับไม่มีขายชิ้นเดียวครับขายเป็นแพ็คครับแพ็คนี้ก็25 บาทครับเรามาดูมุมนี้กันครับส่องไฟเข้าไปครับมาดูอีกมุมนึงครับส่องไฟเข้าไปครับไฟอยู่ในมือผมนะครับอันแพ็ครีวิวแล้วก็เทสโดยเบื้องต้นในการใช้ไฟออฟโรดจิ๋วตัวนี้ผมขอเรียกไฟออฟโรดจิ๋วแล้วกันนะครับกับแบตเตอรี่
แท่งเล็กๆ9 โวลต์ซึ่งได้พูดคุณสมบัติข้อดีข้อเสียไปหมดแล้วนะครับมีโอกาสเดี๋ยวจะไปเทสกับ Mountain Bike Downhill ลงมาจากยอดเขาคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับสมาชิกตะลุยตามตะวันไบค์สไตล์หรือเรนเจอร์สไตล์หรือจะแคมปิ้งสนใจไฟจิ๋วตัวนี้อินบ็อกซ์มาได้ครับราคาเต็มหน้าร้านอยู่ที่ 3,100 บาทครับสั่งซื้อผ่านตะลุยตามตะวันมีส่วนลดพิเศษได้นิดหน่อยครับเฮียหวีจัดให้ครับขอบคุณเฮียหวีแห่ง VVP 4x4 ออฟโรดช็อปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตะลุยตามตะวันสวัสดีครับ